ปิดจักรวาลพระจันทร์ซ่อนเงาจากคู่เกาเหลาสู่ความรักที่ซ่อนอยู่ใต้แสงจันทร์วิเคราะห์ซีรีส์เกิร์ลเลิฟที่น่าจับตาแห่งปี 2026 สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับแอดจากช่องข่าวแซ่บฮอตคอส10กันอีกแล้วนะคะวันนี้แอดจะพาเพื่อนๆมาพูดคุยและวิเคราะห์ซีรีส์เกิร์ลเลิฟที่กำลังถูกจับตามองอย่างมากหลังเปิดตัวในงาน North Star First Light Line-up 2026 นั่นก็คือพระจันทร์ซ่อนเงาหรือ Luna Secret ผลงานเรื่องใหม่ของคู่พาร์ทเนอร์ที่หลายคนคิดถึงอย่างจินนี่ณัฐนิชาและเจน่าแองเจลีนาบอกเลยว่าหลังจากที่แอดได้อ่านเรื่องย่อข้อมูลตัวละครรีวิวจากแฟนนิยายรวมถึงรายละเอียดต่างๆของโปรเจกต์นี้แล้วต้องบอกว่าเรื่องนี้อาจไม่ได้เป็นเพียงซีรีส์โรแมนติกธรรมดาแต่มีโอกาสกลายเป็นหนึ่งในซีรีส์เกิร์ลเลิฟดราม่าเข้มข้นที่สุดของปีเลยทีเดียวและถ้าใครยังไม่รู้ว่าเรื่องนี้น่าสนใจตรงไหนวันนี้แอดจะพาไปเจาะลึกกันแบบละเอียดค่ะพระจันทร์ซ่อนเงาเรื่องราวเริ่มต้นจากหญิงสาว2 คนที่อยู่ในจุดสูงสุดของวงการบันเทิงคนแรกคืออลินนางเอกเบอร์ต้นของประเทศหญิงสาวที่ได้รับฉายาว่านางฟ้าแห่งวงการเพราะเธอมีภาพลักษณ์ดีเพียบพร้อมเป็นที่รักของผู้คนอีกคนคือฮันนี่นางแบบระดับแถวหน้าเจ้าของฉายาเจ้าหญิงบนแคทวอล์กผู้หญิงที่ทั้งสวยเก่งและประสบความสำเร็จแต่มีบุคลิกนิ่งเย็นชาและเข้าถึงยากหากมองจากภายนอกทั้งคู่ดูเหมือนผู้หญิงที่สมบูรณ์แบบแต่แท้จริงแล้วต่างคนต่างมีความลับซ่อนอยู่และความลับเหล่านั้นเองคือจุดเริ่มต้นของเรื่องทั้งหมดจากเพื่อนสนิทสู่คู่เกาเหลาของวงการหนึ่งในประเด็นที่น่าสนใจที่สุดของเรื่องนี้ก็คืออลินและฮันนี่ไม่ได้เริ่มต้นจากการเป็นศัตรูกันแต่ในอดีตพวกเธอเคยเป็นเพื่อนสนิทเคยเข้าใจกันเคยไว้ใจกันและอาจเคยมีความรู้สึกบางอย่างที่มากกว่าคำว่าเพื่อนด้วยซ้ำแต่แล้ววันหนึ่งข่าวลือกระแสสังคมและความเข้าใจผิดกลับค่อยๆทำลายความสัมพันธ์ที่เคยสวยงามลงจนสุดท้ายกลายเป็นคู่เกาเหลาแห่งวงการที่ไม่มีใครคิดว่าจะกลับมาคุยกันได้อีกแอดมองว่าพล็อตลักษณะนี้ค่อนข้างน่าสนใจมากค่ะเพราะไม่ใช่การเริ่มต้นแบบศัตรูตั้งแต่แรกแต่เป็นการเริ่มต้นจากความสัมพันธ์ที่ดีก่อนจะค่อยๆแตกสลายซึ่งมักสร้างบาดแผลทางอารมณ์ได้ลึกกว่าประเด็นที่น่าสนใจที่สุดก็คือข่าวหากสังเกตดีๆต้นเหตุของความขัดแย้งไม่ได้มาจากตัวอลินหรือฮันนี่โดยตรงแต่เกิดจากข่าวการใส่สีตีไข่การปั่นกระแสและความเข้าใจผิดของสังคมนี่เป็นธีมที่สะท้อนวงการบันเทิงได้อย่างน่าสนใจเพราะในโลกของคนดังบางครั้งข่าวเพียงข่าวเดียวสามารถทำลายความสัมพันธ์ได้ทั้งชีวิตและเมื่อเรื่องนี้หยิบประเด็นดังกล่าวมาเล่าก็อาจจะทำให้คนดูเห็นอีกด้านหนึ่งของวงการบันเทิงที่ไม่ค่อยถูกพูดถึงอลินนางฟ้าที่ไม่ได้สมบูรณ์แบบอย่างที่ทุกคนเห็นสิ่งที่แอดสนใจมากก็คือคาแรคเตอร์ของอลินเพราะเธอไม่ได้เป็นเพียงนางเอกแสนดีธรรมดาแต่เป็นผู้หญิงที่ต้องแบกรับภาพลักษณ์ตลอดเวลาทุกคนมองว่าเธอสมบูรณ์แบบทุกคนคาดหวังให้เธอเป็นคนดีทุกคนเชื่อว่าเธอไม่มีข้อผิดพลาดแต่เบื้องหลังเธอกลับต้องซ่อนตัวตนที่แท้จริงเอาไว้ต้องปกปิดความรู้สึกต้องใช้ชีวิตภายใต้หน้ากากที่สังคมสร้างขึ้นและนั่นทำให้อลินกลายเป็นตัวละครที่มีมิติอย่างมากฮันนี่ผู้หญิงที่แข็งแกร่งที่สุดแต่อาจเจ็บปวดที่สุดส่วนฮันนี่แม้ภายนอกจะดูเป็นผู้หญิงมั่นใจเป็นนางแบบระดับท็อปเป็นเจ้าหญิงบนแคทวอล์กแต่แท้จริงแล้วเธอกลับมีอดีตที่ซ่อนอยู่และมีความสัมพันธ์บางอย่างที่ไม่สามารถเปิดเผยต่อสาธารณะได้จากข้อมูลนิยายฮันนี่ยังต้องเผชิญกับคนรักเก่าผู้ทรงอิทธิพลซึ่งยังคงพยายามควบคุมชีวิตเธอทำให้เส้นทางของตัวละครนี้เต็มไปด้วยความกดดันและน่าจะเป็นอีกหนึ่งจุดดราม่าหนักของเรื่องความลับของทั้งคู่คือจุดเปลี่ยนสำคัญเรื่องเริ่มเข้มข้นขึ้นเมื่อฮันนี่ได้ล่วงรู้ความลับของอลินขณะที่อลินเองก็เริ่มเห็นบาดแผลที่ฮันนี่พยายามซ่อนมาตลอดจากคนที่เคยเกลียดกันกลับกลายเป็นคนที่เข้าใจกันมากที่สุดและนี่คือเสน่ห์ของเรื่องเพราะความสัมพันธ์ของพวกเธอไม่ได้เกิดจากความหลงไหลเพียงอย่างเดียวแต่เกิดจากการมองเห็นตัวตนที่แท้จริงของกันและกันทำไมแฟนนิยายถึงตื่นเต้นกับเรื่องนี้หลายคนที่อ่านนิยายต้นฉบับต่างพูดตรงกันว่าจุดแข็งของเรื่องนี้คือความลึกของตัวละครทุกคนในเรื่องมีเหตุผลในการกระทำไม่มีใครดีหรือร้ายแบบสุดขั้วและความสัมพันธ์ต่างๆถูกพัฒนาอย่างค่อยเป็นค่อยไปไม่ใช่รักกันทันที
แต่ผ่านการเรียนรู้ความเข้าใจความเจ็บปวดและการเติบโตซึ่งเป็นสิ่งที่ทำให้คนดูอินได้ง่ายซีรีส์เรื่องนี้อาจไม่ใช่โรแมนติกอย่างเดียวจากรีวิวของแฟนนิยายหลายคนบอกว่าช่วงท้ายเรื่องมีความพลิกผันค่อนข้างมากจนเหมือนกำลังดูคนละเรื่องกับช่วงต้นมีทั้งดราม่าความลับการเปิดโปงและประเด็นที่เกี่ยวข้องกับการบันเทิงอย่างเข้มข้นทำให้พระจันทร์ซ่อนเงามีแนวโน้มจะเป็นซีรีส์ที่ไม่ได้ขายเพียงความหวานของคู่หลักแต่ขายคุณภาพของบทและเนื้อเรื่องด้วยจินนี่เจน่ากับบททดสอบครั้งใหม่สำหรับจินนี่และเจน่านี่ถือเป็นการกลับมาร่วมงานกันอีกครั้งหลังจากสร้างชื่อจากซีรีส์เรื่องก่อนแต่แอดมองว่าพระจันทร์ซ่อนเงาน่าจะเป็นบทที่ท้าทายกว่ามากเพราะตัวละครทั้งสองเต็มไปด้วยชั้นเชิงทางอารมณ์มีทั้งความรักความเกลียดความผิดหวังความเสียใจและความหวังอยู่ในตัวเดียวกันหากถ่ายทอดออกมาได้ดีนี่อาจกลายเป็นผลงานที่ยกระดับการแสดงของทั้งคู่ไปอีกขั้นแฮปเปิลลาพิศรากับบทบาทผู้กำกับเต็มตัวอีกสิ่งที่น่าจับตาคือการที่แอปเปิลลาพิศราเข้ามารับหน้าที่ผู้กำกับหลายคนอาจคุ้นชื่อเธอในฐานะนักแสดงและศิลปินแต่ครั้งนี้คือการพิสูจน์ตัวเองในอีกบทบาทหนึ่งซึ่งจากผลงานกำกับ MV ที่ผ่านมาแอดเชื่อว่าเรื่องงานภาพการเล่าอารมณ์และการถ่ายทอดความรู้สึกของตัวละครน่าจะเป็นจุดแข็งสำคัญของซีรีส์เรื่องนี้หากถามว่าทำไมพระจันทร์ซ่อนเงาถึงน่าจับตามองแอดคิดว่ามี5เหตุผลหลัก 1. พล็อตคู่เกาเหลาที่มีอดีตร่วมกัน 2. ประเด็นวงการบันเทิงที่เข้มข้น 3. ตัวละครมีมิติและมีบาดแผล 4. ความลับที่ค่อยๆถูกเปิดเผย 5. การกลับมาของจินนี่เจน่าในบทที่ท้าทายกว่าเดิมจากข้อมูลทั้งหมดแอดมองว่านี่อาจเป็นหนึ่งในซีรีส์เกิร์ลเลิฟที่ไม่ได้ขายเพียงความฟินแต่ขายความเข้มข้นของเนื้อหาและคุณภาพของตัวละครอย่างแท้จริงสุดท้ายแล้วจากเพื่อนสนิทที่เคยเดินเคียงข้างกันสู่คู่เกาเหลาที่ไม่อาจมองหน้ากันความลับใต้แสงจันทร์จะพาพวกเธอไปสู่ความรักหรือพาไปสู่การสูญเสียอีกครั้งคงต้องรอติดตามกันในพระจันทร์ซ่อนเงา Luna Secret กันต่อไปค่ะและเพื่อนๆคิดอย่างไรกับซีรีส์เรื่องนี้ชอบคาแรคเตอร์ของอลินหรือฮันนี่มากกว่ากันคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้เลยนะคะหากชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งให้ข่าวแซ่บฮอตคอส10ไว้ด้วยนะคะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะเรื่องที่2ของพวกเรานะคะลองเรื่องแรกก็คือพิษรักเนาะเรื่องที่2เราก็เปิดตัวไปที่เรียบร้อยค่ะพระจันทร์ซ่อนเงาก็วันนี้เป็นวันแรกที่ทุกคนได้ดูเนี่ยเมื่อสักครู่เลยทุกคนได้ดูไพลอตไปค่ะก็คือตัวไพลอตเองอ่ะมันก็ยังเป็นแบบแค่เศษเสี้ยวของทั้งหมดของเรื่องนี้อะไรต่างๆนานามันก็ยังไม่ได้ถูกการแบบ 100% นะคะก็อยากให้ทุกคนรอติดตามค่ะว่ามันสุดท้ายแล้วมันจะสมบูรณ์ออกมา 100% แน่ๆแต่ว่ามันจะออกเป็นแบบไหนก็อยากให้ทุกคนติดตามค่ะใช่ค่ะอยากฝากเรื่องพระจันทร์ซ่อนเงาลูน่าซีเครตของพวกเราไว้ด้วยนะคะทั้งพวกเราทั้งสองคนแล้วก็พ่วงกับพี่แอปเปิลเนี่ยก็ทำงานหนักกันมากๆเลยแล้วก็ตั้งใจมากๆกับซีรีส์เรื่องนี้จริงๆแต่ว่าไพลอตที่ทุกคนเห็นนะมันก็เป็นแค่น้ำจิ้มแบบโฆษณาขั้นค่ะก็อยากให้ทุกคนรอติดตามนะคะว่าตัวเต็มเนี่ยจะเป็นยังไงเขาบอกเลยว่ามันมากมายกว่านี้แน่นอนทั้งพล็อตเรื่องฉากและทุกอย่างมันจะจัดเต็มกว่านี้แน่นอนค่ะเรานักแสดงได้เห็นไพลอตไปแล้วในน้ำจิ้มใช่ค่ะนิดนึงได้เห็นแล้วคือเอาจริงเราอ่ะได้เห็นเมื่อวานเป็นครั้งแรกอันนี้คือเห็นครั้งที่2ค่ะเพราะว่าเมื่อวานก็ได้เห็นของทุกคนเนาะเพราะจะรู้ว่าวันนี้คงจะไม่ได้เห็นของแบบอย่างเรื่องของพี่เน่หรือว่าเรื่องของพี่การเองอะไรเงี้ยค่ะเมื่อวานเราก็ได้นั่งดูกันไปแหละก็รู้สึกคือก็ยังรู้สึกว่าวันเก่าๆมันกลับมาหมายถึงว่าวันที่เราได้ดูไพลอตพิษรักอะไรเงี้ยมันเป็นความรู้สึกนั้นกลับมาค่ะแต่ว่าก็รู้สึกว่ามันเรารู้แล้วว่าสเต็ปมันจะมีอะไรบ้างคือไพลอตเนี่ยมันยังเป็นแค่เหมือนนับ 0.1 เองอะแต่มันยังมีแบบระยะทางที่มันจะเติบแบบที่มันกำลังจะไปต่อจนถึงได้ดู first episode นึกออกไหมพี่คือตัวเจงก็ยังรู้สึกว่านี่มันแค่เริ่มต้นอะไรเงี้ยค่ะใช่ค่ะหนูก็รู้สึกเหมือนกันเลยกับน้องก็คือมันตื่นเต้นอยู่ดีก็ตื่นเต้นคือพวกเราอะมองเห็นไพลอตไปแล้วแหละแบบได้ดูไปแล้วเมื่อวานตอนเมื่อวานก็แบบลุ้นว่าแบบมันจะออกมาเป็นยังไงที่เราเล่นไว้มันจะออกมาดีไหมคาแรคเตอร์ใหม่เราจะเล่นถึงไหมแต่พอมาวันเนี้ยมันเป็นความรู้สึกเหมือนตอนที่เราดูพิษรักในโรงครั้งแรกของทุกคนมันเป็นฟีลนั้นค่ะแบบทุกคนจะชอบงานของเราไหมทุกคนจะชอบตัวละครใหม่ของพวกเราหรือเปล่ามันจะเป็นฟีลนั้นแต่ว่าก็เป็นฟีลที่แบบ
หนูบรรยายเป็นไทยไม่ถูกก็ขอใช้คำว่า nostalgic แล้วกัน ก็คือเหมือนย้อนกลับไปช่วงผิดรักออนใหม่ๆอีกครั้งหนึ่งก็เป็นความรู้สึกที่คิดถึงค่ะ เห็นบอกว่าเรื่องนี้คาแรคเตอร์พลิกกันเลยสลับโลกกันเลย สุดๆค่ะ ใช่เรากลายเป็นคนที่มีปมในชีวิต เรากลายเป็นคนที่ดาร์กหน่อย จากที่เราเคยเป็นเหมือนทันตะวันให้เขา อันนี้เราก็แบบกลับกัน เรามีเรื่องราวในชีวิตที่มันแบบมันมีปมในใจเยอะมากอะค่ะใช่ ใช่ค่ะ แล้วกลับกันก็คือหนูเป็นคนจากที่มีปมมีปัญหาครอบครัวอะไรใดๆหนูก็กลายเป็นทานตะวันให้กับเขา เปลี่ยนกัน พลิกกันเลย ใช่ พลิกกันเลยค่ะ แล้ว ใช่ เจน่าเห็นว่ามันเหมือนแบบด้วยคาแรคเตอร์เรื่องก่อนเราจะค่อนข้างที่จะพูดเยอะอะไรเงี้ยแล้วเรื่องนี้เห็นว่ามันไม่ค่อยได้พูดก็เลยแบบมีความแบบ ด้วยความที่คาแรคเตอร์ของเราอ่ะมันเป็นคนคือเอาจริงอะข้างในอะมันเคยสดใสมากๆแต่ว่ามันมีปมที่ทำให้เรากลายเป็นคนที่แบบไม่พูดไม่คุย จนเราเนี่ยได้มาเจอเขา มันก็เลยเหมือนกับว่าเขาก็ค่อยๆเพิ่มความแบบความพูดเยอะให้กับเรา เพิ่มแบบสีเหลืองให้กับเราอะไรเงี้ย มันก็เลยนี่แหละค่ะ มันก็เลยจะไต่เป็นเหมือนแบบไดนามิกขึ้นเรื่อยๆ หลังจากที่เราเจอเขาเจ๊ว่ามันก็น่าจะนำมาเรียบเรียงในซีรีส์ให้ทุกคนได้ดูว่าอ๋อทำไมถึงเป็นคนแบบนี้แล้วทำไมมันถึงไม่พูดอะไรเงี้ย แต่ที่จริงแล้วเจ๊รู้สึกว่าสุดท้ายแล้วทุกคนอาจจะได้เห็นว่าอ๋อที่จริงแล้วมันก็ไม่ได้เป็นคนแบบไม่ได้เป็นคนพูดน้อยไม่ได้เป็นคนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ท้ายฝากถึงแฟนๆที่เขาหวังและรอที่จะดูซีรีส์เรื่องที่ 2ของเราเนี่ย ได้ค่ะให้เจนนี่ฝาก ค่ะก็ฝากแฟนๆด้วยนะคะสำหรับดูหน้า Secret พระจันทร์ซ่อนเงาของพวกเรานะคะซีรีส์เรื่องที่ 2 ของพวกเราไพลอตปล่อยออกมาแล้ว ถ้าเกิดตอนนี้ทุกคนยังว่างๆหรือว่าไม่มีอะไรดูก็แวะกดเข้าไปดูไพลอตของพวกเรากันได้ค่ะ แล้วพวกเราก็สัญญาว่าปลายปีนี้พวกเราจะตั้งใจทำผลงานให้ออกมาดีสมกับที่ทุกคนรอคอยแน่นอนค่ะ ค่ะฝากซีรีส์เรื่องที่ 2 ของพวกเราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ